อะไรขึ้นหัวหน้าฟางถูกหน่วยสืบสวนลับพาตัวไปแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานท่านพ่อข้าได้รับรายงานลับฉบับหนึ่งและพาคนบุกเข้าคุกของหน่วยมือปราบเทวดาฟางเทียนเจิ้งในฐานะหัวหน้าหน่วยมือปราบกลับปล่อยนักโทษสำคัญเจ้าป่าไปแล้วเหรอบอกมาสิทำไมถึงปล่อยเซียวไปหมิงไปเขาไปที่ไหนหัวหน้าฟางไม่ปรีปากฝ่าบาทมีพระราชองค์การหากภายใน10 วันยังไม่ได้ข้อสรุปก็จะถูกตั้งข้อหาปล่อยนักโทษสำคัญโดยพลการและถูกประหารชีวิตโชคดีไม่กี่วันก่อนเจ้าส่งนกพิราบสื่อสารมาบอกข้าเรื่องผาชายทะเลข้าถึงได้รีบควบม้ามาที่นี่เราต้องรีบกลับไปช่วยหัวหน้าฟังไม่ได้เด็ดขาดตอนนี้พวกเจ้าเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญที่ถูกออกหมายจับหน่วยมือปราบเทวดาถูกสั่งปิดแล้วทุกคนที่เจ้ารู้จักถูกหน่วยสืบสวนลับจับตาดูอยู่หากพวกเจ้ากลับไปแล้วถูกจับทุกอย่างก็จะจบสิ้นเราสืบความลับของผาชายทะเลได้มาแล้วและคาดเดาได้แล้วว่าศูนย์ราตรีคือใครใช่แค่เรากลับไปบอกความจริงพิสูจน์ว่าคดีนี้ไม่เกี่ยวข้องกับสิทธิพี่เรื่องการปล่อยนักโทษสำคัญก็จะสามารถสอบสวนใหม่ได้หัวหน้าฟังก็จะรอดแค่เรากลับไปก็ยังมีทางช่วยได้พี่ใหญ่เซียวสิทธิพี่พวกเรายังเผยตัวไม่ได้เพราะอะไรแม้รู้ว่าศูนย์ราตรีคนใหม่คือใครแต่เหมียวเจี๋ยตายไปแล้วใช่ถึงแม้การคาดเดาทั้งหมดของพวกเจ้าจะถูกต้องหลักฐานที่มีก็ไม่เพียงพอที่จะยืนยันที่สำคัญกว่านั้นคือหากเพื่อพิสูจน์ว่าข้าไม่ใช่อสูรราตรีและเปิดเผยทุกอย่างที่เราพบที่ผาชายทะเลแก่สาธารณะก็เท่ากับบอกทุกคนว่าประวัติศาสตร์อันดำมืดนั้นไม่ว่าจะเป็นฝ่าบาทองค์ปัจจุบันหรือต้าฉีในตอนนี้ต่างก็ยังไม่พร้อมที่จะยอมรับเรื่องเหล่านี้บ้านเมืองวุ่นวายคือสิ่งที่อสูรราตรีคนใหม่ต้องการเห็นแล้วเราก็จะปล่อยให้หัวหน้าฟางถูกประหารต่อหน้าต่อตาอย่างนั้นเหรอตอนนี้มีทางเดียวที่จะแก้สถานการณ์ได้ภายใน10 วันต้องจับอสูรราตรีคนใหม่ให้ได้เราต้องรีบหาเหมียวอินให้เจอเมื่อไม่กี่วันก่อนจะส่งพี่ราบสื่อสารมาหาข้าไปสืบเบาะแสของเหมียวอินแล้วเหมียวเจี๋ยใช้ชีวิตคนเดียวมาตลอดไม่มีครอบครัวไม่มีคนใช้แม้แต่การกินอยู่ก็อาศัยที่หอเทียนซูปกติเขาจะยิงพยองและเย็นชาไม่เคยพูดถึงเรื่องส่วนตัวกับใครดังนั้นจึงไม่มีใครรู้เรื่องที่เขามีบุตรบุญธรรมแต่ในทะเบียนรายชื่อบันทึกเขาอาจจะซ่อนเหมียวอินไว้ข้าก็เคยคิดเช่นนั้นข้าจึงได้สืบค้นเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวกับเขาพบว่าเขาเคยซื้อบ้านหลังหนึ่งที่เขาหนานซานแถบชานเมืองหลวงซึ่งน่าสงสัยมากน่าเสียดายที่เกิดเรื่องที่หน่วยมือปราบเทวดาข้ายังไม่ได้ทันไปสืบตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วหากเจ้าสืบต่อไปท่านพ่อเจ้าจะสงสัยเอาได้ข้าเข้าใจข้าจะหาชุดของหน่วยสืบสวนลับให้พวกเจ้าใส่เพื่อความสะดวกแต่ว่าต่อจากนี้ไปต้องพึ่งพวกเจ้าเองแล้วลำบากเจ้าแล้วเรื่องของถงซวงเขาเป็นมือปราบที่ดีนี่เจ้าวาดเองเหรอเก่งนี่อาศัยเบาะแสเพียงเท่านี้ก็สามารถวาดคนได้เหมือนตัวจริงถึงเพียงนี้ช่างมีพรสวรรค์จริงๆผู้อาวุโสคือจงหวินชื่อจงหวินข้าน้อยจูเกิดทงคารวะรองหัวหน้าเอาเถอะต่อไปจะอยากร่วมสืบคดีกับข้าหรือไม่ ดีมากเลยครับรองหัวหน้าสักชิ้นไหมขอรับและในตอนนั้นเองข้าได้รู้จักกับจงหวินชื่อนับจากวันนั้นเรากลายเป็นคู่หูที่ดีที่สุดและเป็นพี่น้องที่สนิทกันมากและนับตั้งแต่วันนั้นหน่วยมือปราบก็มีชื่อเสียงขจรไกลฉะนั้นท่านกับราชามือปราบจงเหตุใดถึง
กลุ่มคนร้ายกลุ่มหนึ่ง ถูกหน่วยมือปราบไล่ล่าเพื่อช่วยจงหวินชื่อข้าถูกพวกมันจับตัวไป เพื่อระบายความแค้นพวกมันตัดมือขวาของข้าและทำให้ตาซ้ายของข้าบอด และนับตั้งแต่วันนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ราชามือปราบจงหวินชื่อไขคดีสำคัญได้หลายคดีฝ่าบาทจึงพระราชทานยศเป็นราชามือปราบได้ขึ้นเป็นหัวหน้า เอาละ คารวะหัวหน้า พอแล้ว ท่านรองหัวหน้าเราแขวนป้ายนี้ไว้ตรงไหนดี ห้องตำรา มาแขวนห้องตำราได้ยังไงกัน เราต้องแขวนที่ห้องโถงด้านหน้า ไปกัน ใช่แขวนเลย ส่วนข้าที่นอนอยู่บนเตียงมานาน2 ปี กลับไม่สามารถจับผู้กันได้อีกแล้ว พวกเขาคิดว่าข้าพิการแล้ว พากันสงสารข้า นินทาข้า แต่ไม่มีใครช่วยข้าเลย ยามเดินอยู่บนถนน เด็กน้อยที่เดินสวนมา พากันหลบหนีข้าเพราะหวาดกลัว ผู้คนที่ข้าเคยพยายามปกป้องด้วยชีวิต พวกเขาไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำอะไรเลย แล้วราชามือปราบจงล่ะ ราชามือปราบจง เขาจะสนใจคนพิการได้อย่างไรคำสั่งย้ายฉบับแรกหลังจากเขาได้เป็นหัวหน้าคือสั่งย้ายข้าออกไป ให้ข้าไปทำงานเสมียน และในวันนั้นเองข้าได้เห็นท่าแท้ของจงหวินชื่อเจ้าคนหน้าซื่อใจคดจึงตัดสินใจตัดขาดกับเขาและหน่วยมือปราบ จริงอยู่ร่างกายข้าพิการแล้ว แต่ข้าพิการเพราะผู้ใดก็เพราะเขา เพราะจงหวินชื่อยังไงเล่าแล้วเขาล่ะเขี่ยข้าทิ้งเหมือนเศษขยะเอาทุกอย่างที่เป็นของข้าไปทั้งเกียรติยศทั้งคำสรรเสริญมือข้าดวงตาข้าทุกสิ่งทุกอย่างของข้าเจ้าว่าข้าควรเกลียดเขาหรือไม่โชคดีที่สวรรค์เมตตาฝ่าบาททรงพระปรีชาทรงก่อตั้งหน่วยสืบสวนลับขึ้นมาใหม่ฝ่าบาทมีรับสั่งให้ข้าเป็นหัวหน้านับตั้งแต่วันนั้นข้าสาบานว่าข้าจะเอาชนะให้ได้ทวงทุกอย่างที่ข้าสูญเสียไปจากหน่วยมือปราบและจงหวินชื่อขึ้นมาให้เพียงแค่ข้าจับตัวเจ้าแล้วฆ่าเจ้าสิ่งที่เจ้าพูดมาเพียงข้าแกล้งทำเป็นไม่เคยได้ยินก็สามารถวางตัวเป็นคนนอกหรือกระทั่งได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง รู้ขอรับ ในเมื่อเจ้ารู้อยู่แล้วกลับยังดึงข้าเข้าไปพัวพันกับหายนะที่อาจนำพาไปสู่ความตายได้ทุกเมื่อนี้อีกเหรอ ท่านพ่อ หุบปาก เช่นนั้นหัวหน้าจูเก๋อท่านยินดีหรือไม่ขอรับ เอาสิ่งนั้นมาให้ข้าตั้งแต่ออกจากหน่วยมือปราบข้าก็ไม่เคยวาดภาพอีกเลยข้าก็ไม่กล้ารับประกันว่าข้าจะสามารถใช้ร่างกายพิการนี้วาดสิ่งที่เจ้าต้องการได้หรือไม่ ข้าเชื่อว่าท่านทำได้แน่นอน แม้ท่านจะเสียตาเสียมือไปอย่างละข้าง แต่ท่านไม่เคยสูญเสียคุณธรรมในใจไปเลย ท่านยังคงเป็น จิตรกรสืบสวนอันดับหนึ่งแห่งต้าฉี
เห็น ไม่ขอรับ ไม่ค่อย ลองดูก็ไม่เสียหายอะไร กลุ่มขอทานมีกฎระเบียบที่เข้มงวดมากกับพวกขอทานที่อยู่ในเมืองหลวงมานาน โดยทั่วไปจะแบ่งเขตกันขอทาน ไม่ล้ำเส้นกระเด็ดขาด แล้วขอทานข้างโรงพนันขึ้นอยู่กับเขตไหน น่าจะเป็นฝั่งศาลเจ้าประจำเมือง ที่นี่คือศาลประจำเมือง ถูกทิ้งร้างมานานแล้ว ให้มา หัวหน้าของพวกเจ้าอยู่ไหน ท่านขุนนาง เกิดอะไรขึ้นเหรอ ถึงมากันเยอะขนาดนี้ นี่ใช่คนของพวกเจ้าหรือไม่ นี่มันเจ้าโง่ไม่ใช่เหรอ เจ้าโง่เลย ตอนนี้เขาอยู่ไหน อยู่นั่นไงนอนหลับอยู่ตื่นได้แล้ว กินข้าวแล้วกินข้าวกินข้าว ท่านขุนนางพูดท่านมหาคนผิดแล้วกระมัง เขาเป็นแค่คนบ้า ดูคล้ายอยู่นะ แต่คนแบบนี้เหรอจะเป็นอสูรราตรี บนร่างกายมีรอยแผลขาขวาก็เป๋ ดูจากเวลาที่หัวหน้าขอทานเก็บเข้ามากับเวลาที่เขาหายไปจากสถานสงเคราะห์ก็ตรงกันพอดีเลยล่ะ ข้อมูลทุกอย่างตรงกันเช่นนี้ เขาน่าจะเป็นเหมียวอุ่นนะชีพจรก็ปกติดีอ๋อโรคสติไม่สมประกอบ ตรวจจากชีพจรไม่ได้ แต่ถึงเขาจะเป็นเหมียวอินด้วยสภาพเขาตอนนี้หากเราบอกว่าเขาคืออสูรราตรี คงจะยากที่ผู้คนจะยอมเชื่อ เขาหิวแล้ว หาข้าวให้เขากินเถอะ ฮะ ยังมีข้าวเหลือไหม ยังมี ดูถ้าจะอิ่มหนำสำราญแล้วนะ คราวนี้จะทำอย่างไรดี ถึงจะหาตัวพบแล้ว แต่ถามอะไรไม่รู้เรื่องเลย จะให้เลี้ยงเขาไปแบบนี้คงไม่ได้กระมัง เป็นไปได้ไหมที่เขาจะแกล้งบ้า เจ้าคิดว่าอย่างไร เมื่อครู่เขากินข้าวไปกี่ชาม 5 ชาม ข้าจำได้ว่าชามสุดท้ายเจ้าใส่เกลือลงไปเยอะมาก ใส่เกลือลงไปเยอะขนาดนั้นยังกินได้ น่าจะบ้าจริง เขาแกล้งทำต่างหาก แกล้งทำเหรอ คนปกตินะเมื่อเจอของที่กลืนไม่ลงจะทำอย่างไร คายออกมา แต่ท่านก็พูดอยู่ว่านั่นเป็นกรณีของคนปกติ เขาเป็นขอทานที่อดอยากๆแถมยังสติไม่สมประกอบ กินเยอะขนาดนั้นแต่ไม่คายออกมาก็เป็นเรื่องปกตินะ ๆ ไม่ใช่ ถูกต้อง มีแต่คนปกติเท่านั้นที่จะครุ่นคิด คนบ้าทำอย่างไรถึงจะเหมือนคนบ้า หากเขาคลายออกมา อาจจะเป็นคนบ้าจริงๆ แต่เขากลับฝืนทนกลืนลงไป กลับยิ่งไม่ปกติ แกล้งทำเหรอข้าจะไปเปิดโปงเข้าเดี๋ยวนี้เลย หากเขาแกล้งทำจริง ๆ เสแสร้งมาได้หลายปี ไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน เราต้องทำให้เขาเผยท่าแท้เองต่อหน้าทุกคน ข้าพอมีวิธีอยู่ กระหายน้ำละสิ มา ดื่มน้ำหวานนี่ซะ ไม่พอเหรอ เดี๋ยวข้าตักให้อีกชาม เร็วขนาดนี้เลยเหรอ ข้าใส่ยาวแรงเกินไปเหรอเนี่ย เ
ถ้าเป็นใครกันนะฮะท่าน วินเจ้าจำข้าไม่ได้แล้วเหรอ พ่อบุญธรรมทำไม่ได้ เจ้าได้ทรยศข้าหรือไม่ ข้าเปล่านะข้าเปล่า จริงเหรอ จริงขอรับ พวกเขาคิดว่าข้าเป็นคนบ้า ไม่มีผู้ใดสนใจข้าหรอก เจ้าโกหก เจ้ากล้าลงมือกับข้าเหรอ ข้าไม่กล้าแล้วขอรับ หน้ากากนี่สกปรกจริง ๆ เลย เจ้า เหมียวอิน เราควรคุยกันได้แล้วกระมัง เฮ้ยเดี๋ยวข้าไม่ใช่คนที่ผู้เจ้าตามหาข้าไม่เกี่ยวข้องกับเขาเลยนะ เจ้ารู้หรือว่าพวกเขากำลังตามหาใคร อสุรตรีอสุรตรีเหมียวเจียคืออสุรตรีเขาตายไปแล้ว ตอนนั้นสร้างห้องลับนี้ขึ้นมา มีไว้เพื่อทำสิ่งใดกันแน่ ฆ่าคนไปเยอะมากเลย ตั้งแต่ข้ายังเด็ก เขาจะจับนักโทษประหารที่ไม่รู้ว่าหามาจากไหน แล้วจับโยนเข้ามาในนี้ให้ข้าสู้กับพวกเขา รอยแผลบนตัวข้ารวมถึงแผลที่ขาข้าล้วนเกิดจากการต่อสู้ เขาเคยบอกสิ่งใดกับเจ้าหรือไม่ ผาชายทะเล เขาบอกว่าพวกเราเป็นชาวผาต้าฉีทำลายล้างทุกสิ่งของเรา และเรามีชีวิตอยู่ก็เพื่อแก้แค้นต้าฉี ดังนั้นเจ้าคืออสูรราตรีคนที่สอง คือข้าไม่ใช่นะข้าไม่ใช่ แต่ก็อาจกล่าวได้ว่าข้าเคยใช่มาก่อน เคยใช้มาก่อน หมายความว่าอย่างไร เหมียวเจียบอกว่า สักวันข้าต้องสืบทอดภารกิจ เขาจึงบังคับให้ข้าเรียนรู้วิธีการฆ่าคน แต่ข้าไม่อยากแก้แค้นข้าไม่อยากไปตายเปล่าข้าแค่อยากมีชีวิตปกติ ต่อมา มีครั้งหนึ่งข้าป่วยเป็นไข้สูง ลูกข้าไข้ขึ้นสูงหลายวันแล้ว นอนหมดสติไม่ฟื้น พูดพร่ำไม่หยุด ได้ เดี๋ยวข้าจะลองกลับไปคิดหาทางดู ขอรับ มาเชิญ ข้าก็เลยอาศัยอาการไข้สูงไม่ลด แกล้งว่าตนเองเป็นไข้สูงจนเสียสติ กลอุบายของเจ้าจะตบตาเขาได้เหรอ ข้าไม่มีวิธีที่ดีกว่านี้และข้าก็กลัวเหมือนกัน มีเพียงข้าที่รู้ว่าเขาโหดเหี้ยมแค่ไหน หากโดนเขาจับได้ข้าต้องถูกฆ่าทิ้งแน่นอนเลย แต่เขาไม่ได้ฆ่าเจ้าทิ้ง ใช่ บางทีเขาอาจจะกลัวตัวเองเดือดร้อน หรือไม่เขาอาจจะจับผิดไม่ได้หลังจากข้าแกล้งบ้าไประยะหนึ่งเขาก็สั่งคนพาข้าไปส่งไปที่สถานสงเคราะห์แล้วต่อมาเมื่อข้าหาโอกาสได้ก็เลยหนีออกมา ในเมื่อเจ้าหนีออกมาแล้วยายไม่หนีไปให้ไกลกว่านี้ อยู่ในเมืองหลวง ไม่กลัวถูกเขาจับได้เลย หากเขาคิดจะตามมาหาข้าต่อให้ข้าหนีไปเขาก็หาข้าเจออยู่ดี
ข้าทำได้เพียงหลบซ่อนอยู่ในเมืองหลวง แบบนี้เขาถึงไม่อาจจะคุกคามได้ กระทั่ง3 ปีก่อนข้าได้ยินว่าเขาตายที่ทะเลสาบเฟิงปัวข้ายังได้ยินมาว่าเซียวเป่ยหมิงคืออสูรราตรีหนีไปแล้วข้าไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะสิข้ากลัวว่าเจ้าเป็นพวกเดียวกับพวกเขาแล้วจะตามมาหาข้า ตอนนั้นมือปราบทั้ง2 หน่วยในเมืองหลวงต่างกำลังจับข้าเจ้าจึงคิดว่าเมืองหลวงปลอดภัย และตัดสินใจปลอมตัวเป็นขอทาน หลบซ่อนในเมืองหลวงมาจนถึงตอนนี้ เจ้านี่ฉลาดนักนะ ตอนนี้ข้าก็บอกทุกอย่างที่ข้ารู้ไปจนหมดแล้วข้าเป็นพยานให้พวกเจ้าได้นะว่าเหมียวเจี๋ยคืออสูรราตรีข้าเป็นพยานให้พวกเจ้าได้ข้าไม่ใช่คนที่พวกเจ้าต้องการหรอกนะเรื่องทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวข้องกับข้าเลย พาเขากลับไปขังไว้ก่อนเถอะ ไปเถอะ คุณชาย ให้เขากินตอนร้อนๆนะ ขอรับ เฮ้ย ช่วยไปที่หนึ่งให้ข้าที ที่ไหน เวลาข้ารู้แล้วว่าอสูรราตรีคนใหม่คือใคร เขาคือใครกันแน่ เรื่องทั้งหมดต้องเริ่มเล่าหลังเกิดคดีผาก่อนนี้วิเคราะห์ว่าชานเฟิงเจียทำความผิดร้ายแรงที่ผาชายทะเลเหมียวเจียแบกความแค้นกลับมารับตำแหน่งที่หอเทียนซูเพื่อเตรียมแก้แค้นแต่เขารู้ดีว่าเพียงตัวเองไม่อาจแก้แค้นได้สำเร็จได้เขาจึงเริ่มฝึกฝนผู้สืบทอด แต่ผู้สืบทอดที่เขาเลือกนั้นแกล้งทำเป็นเด็กสติไม่ดีเหรอ ถูกต้องข้าว่าเขาคงเคยคิดจะฆ่าเหมียวอินแต่เป็นคนผาชายทะเลเหมือนกันจึงทำไม่ลงเขาจึงยอมเสี่ยงส่งตัวเหมียวอินออกไปปล่อยให้เอาตัวรอดเอง แล้วจากนั้นเล่า เขาก็เริ่มฝึกฝนผู้สืบทอดคนใหม่หรือก็คือตั้งแต่ตอนนั้นชานเฟิงเจียในบัญชีเด็กกำพร้าจึงถูกสังหารส่วนเด็กพวกนั้นถูกลักพาตัวทีละคน เขาตามหาอสูรราตรีคนใหม่จากเด็กพวกนั้น ข้าเดาว่าเขาเคยเลือกข้าแต่เพราะว่าอาจารย์คอยปกป้องข้าทำให้เขาไม่มีโอกาสลงมือแต่สุดท้ายเขาก็ยังหาคนที่ต้องการได้เด็กคนนั้นเหมือนกับเขาแบกความแค้นเหมือนกันไม่เพียงแค่ลงมือโหดเหี้ยมแต่ยังฉลาดมากดังนั้นพวกเขาจึงเตรียมเริ่มลงมือในคดีแรกหรือก็คือคดีนั้นที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง คดีไหนเหรอ สำนักคุ้มกันผิงหยวน ข้าสงสัยเรื่องหนึ่งมาตลอดเพื่อแก้แค้นเหมียวเจียได้สังหารชานเฟิงเจียในอดีตไปหลายคนรวมขุนนางที่ค้านด้วยแต่เขาจะฆ่าเพียงคนเดียวไม่เคยฆ่าล้างตระกูลและทำเพียงเพื่อเหตุผลเดียวคือการทำไปเพื่อปกปิดตัวตนของเด็กที่เขาเลือกมีแต่คนตายถึงจะไม่ทำให้ผู้คนสงสัยและคนผู้นั้นที่เขาเลือกก็คือถงซวง เป็นไปได้เหรอ ท่านจะบอกว่าถงซวงเป็น ข้าคิดเรื่องหนึ่งมาตลอดเหตุใดอสูรราตรีคนใหม่ถึงรู้แผนการเรารู้แม้กระทั่งว่าเราจะไปผาเมื่อใดจดหมายลับที่แจ้งความหัวหน้าฟางจึงถึงหน่วยสืบสวนลับก่อนที่พวกเราจะกลับถึงเมืองหลวงได้อย่างแม่นยำเพราะคนคนนั้นอยู่ข้างๆพวกเรามาตลอด เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด ข้ารู้ว่า พวกเจ้าไม่เชื่อง่ายๆแต่ข้าไปเวโจมา คุณชายรองถงผึงเป็นคนที่นายท่านพากลับมาจากด้านนอก ไม่มีใครรู้ว่าแม่เขาเป็นใคร คุณชายสามกับคุณชายรองอายุใกล้กันนิสัยซุกซนร่าเริงไม่อยู่สุขชอบก่อเรื่องไปทั่ว โดยเฉพาะชอบแย่คุณชายรองเล่นอีกด้วย การที่เขากลายเป็นคนที่หนักแน่นเคร่งขรึมนั้น ช่างน่ายินดียิ่ง ลุงไห่พาข้าไปสุสานตระกูลถงหน่อยสิ โอ้นี่ข้าจะไปอธิบายกับนายท่านอย่างไรล่ะโธ่จำได้ว่าสองพี่น้องเคยวิวาทกันคุณชายรองผลักคุณชายสามล้มลงไปกับพื้นจนแขนขวาของผู้ชายสามหักเลย กระดูกแขนขวาเล็กกว่ากระดูกแขนซ้ายอย่างมากหมายถึงตอนที่ยังมีชีวิตอยู่แขนขวาเคยได้รับบาดเจ็บมาเพราะกระดูกเด็กเจริญเติบโตเร็วแขนขวาที่บาดเจ็บเคลื่อนไหวไม่ได้มานานพออาการดีขึ้น
กระดูกจึงมีลักษณะเช่นนี้แล้ว ลุงไห่หากท่านจำเรื่องนั้นไม่ผิดแล้วก็ ในโลงศพนี้ไม่ใช่คุณชายรองถงเผิงแต่เป็นคุณชายถงซวงที่เคยได้รับบาดเจ็บ ถงซวงเป็นตัวปลอมเหรอ ยังจำเซินปี้ได้เท้าเซินได้ไหม ข้าตามหน่วยสืบสวนลับมาถึงชุนวีพบใต้เท้าเซินในที่แห่งหนึ่งมีเด็กมากมาย ต่อมาพวกเขาพาใต้เท้าเซินไปยังเรือนเล็กๆเรือนหลังนั้นล้อมด้วยภูเขา หากข้าเดาไม่ผิด คนที่วางยาพิษฆ่าใต้เท้าเซินก็คือถงซวงที่อยู่ข้างกายเขาจำได้ไหมก่อนชิงอิงตายมีใครเคียงข้าง ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นที่ผาชายทะเล เจ้าคิดว่าข้าจะอ่อนแอเหมือนกับจูอีเทียเหรอ ข้าไม่พูดอะไรทั้งนั้น จำได้ไหมว่าก่อนหวงอูฉางตายเขาเจอใครมา ลุยเลย นี่อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญ เรื่องแค่นี้ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าความตายของพวกเขาเป็นฝีมือถงซวง สิ่งที่พี่ใหญ่เซียวพูดอาจถูกต้อง ตอนที่ข้าได้แก้เชือกให้ถงซวงพบว่ารอยเชือกตื้นมาก ตอนนั้นข้าไม่ได้สนใจ แต่พอมาคิดดูเขาถูกจับตัวนาน หากถูกมัดตัวไว้ตลอด รอยเชือกก็ควรจะลึก หรือต้องมีรอยเขียวช้ำแต่ตอนนั้นกลับไม่มีเลย จะหมายความว่าพอก็พบว่าพวกเราใกล้ถึงยอดเขา จึงมัดตัวเองเหรอ อีกทั้งหวงอูฉางยังฆ่าตัวตายอย่างไม่ลังเลอีก หากข้าเดาไม่ผิด พวกเขาน่าจะค้นพบห้องใต้ดินเป๋ยไห่จนเคยเข้าไปมากกว่า1 ครั้ง การที่เขาจะไขปริศนา3 ข้อของห้องใต้ดินนั้นไม่ยากเลย เพียงแต่พวกเขาไม่มีกุญแจ จึงไม่ได้เข้าไปถึงห้องสุดท้าย ที่เขาเข้าใกล้ท่าน ก็เพื่อหากุญแจเหรอ เหมียวเจียรู้ว่าอาจารย์เป็นคนสุดท้ายที่พบคนของเป๋ยไห่ ถ้าหากว่ามีกุญแจดอกนี้อยู่จริง เป๋ยไห่ก็คงจะมอบกุญแจให้อาจารย์แน่นอน หลังจากอาจารย์ตาย พวกเขาค้นทั่วทั้งหน่วยแต่ก็ไม่พบกุญแจ หากข้าเป็นอสูรราตรีข้าก็คงคิดว่าสุดท้ายอาจารย์คงมอบกุญแจแก่ข้า งั้นการระเบิดที่ห้องใต้ดิน เป็นเขาที่วางแผนให้ลูกน้อง ซุ่มดูอยู่ล่วงหน้าเหรอ เขาได้รับสิ่งที่ต้องการไปแล้ว การแกล้งตายอยู่ใต้ซากหินที่พัง ก็คือแผนหลบหนีสุดท้ายของเขา เพราะพวกเราก็ไม่มีใครได้เห็นศพของเขาจริง สิ่งที่เขาต้องการจะได้มา คือยาวายุ ๆ การให้พวกเรามาผา เพราะเขาเชื่อว่า ในห้องลับนั้นยังมียาวายุอยู่แน่นอน แย่แล้ว ตอนนี้เขาได้ตำรับยาวายุไปแล้ว งั้นตอนนี้สิ่งที่เขาอยากทำมากที่สุดก็คือ การแก้แค้นครั้งสุดท้าย เข้าไม่เห็นด้วย นี่เป็นการเดิมพันชัด หากจะทำแบบนี้พวกเราก็จะไม่มีทางถอยอีกแล้วจริงๆนะ แล้วมีทางเลือกอื่นเหรอ ไม่มีทางอื่น มีเพียงการเดิมพัน ได้เวลาแล้ว ไปได้ หากอสูรต้องการผลิตยาวายุก็ต้องใช้เหล็กอัศนีและผลึกแดง ข้าส่งคนไปเวโจวแล้ว รวมถึงเขาอัศนีหากพบความผิดปกติจะรีบรายงานในทันที ๆ ภาพประกาศจับถงซวงนั้นก็ได้ส่งแจกจ่ายทั่วตาฉีแล้ว หากมีข่าวจะแจ้งให้ทราบทันที หน่วยมือปราบเทวดาและหน่วยสืบสวนลับตอนนี้กำลังเฝ้าจับตาดูความเคลื่อนไหวในเมืองหลวง ตามที่เจ้าบอกเข้ามาเมืองหลวงแน่งั้นเมื่อพบตัวแล้ว ให้จับทันที จริงสิ ผู้ชนสูตรเฟิงกำลังคิดค้นยาถอนพิษวายุ หากคิดค้นได้สำเร็จ อสูรราตรีก็จะสูญเสียไม้ตายไป แต่ความหวังน้อยยิ่งนัก แม้แต่อัจฉริยะอย่างเป๋ยไห่และอูซวงก็ยังทำไม่สำเร็จ สิทธิ์เก่งกว่าครู ข้าเชื่อว่าเขาทำได้ ระหว่างพวกเจ้ามักจะมีความไว้ใจที่ยากจะเข้าใจ ขอแก้หน่อยนะ พวกเราตั้งหาก เอาเถอะ2-3 วันนี้พวกเจ้าไม่ได้หลับไม่ได้นอน มีแต่แกยังพวกข้าคอยจับตาดูอยู่ที่นี่พวกเจ้ารีบไปพักผ่อนสักหน่อยเถอะ สิทธิ์น้องเล่า สิทธิ์น้องของเจ้าอยู่นิ่งได้เลยน้ำพาฟังหยินกับคนอื่นไปแล้ว
เจ้าจะไปไหน 3 ปีแล้ว ข้าต้องเรียนรู้วิธี เป็นมือปราบใหม่อีกครั้ง จริง ๆ ด้วย อสูรราตรีถูกเปิดเผยตัวแล้ว ตอนนี้เต็มไปด้วยใบประกาศจับ แต่เท้าอู เอามา วาดเหมือนหรือไม่ แต่เท่าอูอย่ากลัวไปเลย ข้ามาหา แค่เพราะอยากให้ท่านช่วยหน่อย เฮ้ยเด็กพวกเจ้าดูดิลวดลายบนธงนั่นน่ะ เหมือนจะเปลี่ยนไปแล้ว เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ย ยันนี้ก็ด้วย ทำไมไม่เหมือนเมื่อครู่แล้วล่ะ นั่นน่ะสิ เป็นไปได้ยัง สั ไง ตว์จตุเทวกลายเป็นมารตาฉีล่มสลาย อสูรราตรีมาเยือนครอบครองใต้ล่า สัตว์จตุเทวกลายเป็นมารตาฉีล่มสลาย อสูรราตรีมาเยือนครอบครองใต้ล่า อสูรราตรีเหรอ ด้วย นั่น มาไม่เคยเห็นก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก อะไรน่ะ เฮ้ยเหตุใดจึงมีเสือด้วย เสือ เสือที่จริง เสือ อุ้ย เสือจริง ดูสิ ด้วย นะ มีเสือด้วย แต่เท้าอูแต่เท้าอู อย่าแล้ว แต่เท้าอู สายมายัง สัตว์จตุเทวกลายเป็นมารไปแล้วนะพยัคฆ์ขาวฆ่าคน เกิดอะไรขึ้น น่ากลัวจังเลยไม่น่ามาเลยนะอะไรเหรอ กระดูกหักทั้งตัว ภายในเคลื่อนที่เพราะตกจากที่สูงแล้วเสียชีวิต แต่รอยฉีกขาดและรอยทะลุเหล่านี้เกิดขึ้นก่อนที่จะตาย เกิดบาดแผลนี้ได้อย่างไร สัตว์ร้าย เป็นสัตว์ร้าย สัตว์ที่มีกรงเล็บเขี้ยวแหลมคม คล้ายเสือหรือเสือดาวที่มีเขี้ยวและกรงเล็บคม บาดแผลเกิดจากการกัดและขย้ำพวกท่านเห็นเสือบนก้อนเมฆจริงเหรอ ไม่ใช่แค่พวกเรา แต่ทุกคนต่างก็เห็น เสือทะยานขึ้นไปบนฟ้าแล้วฆ่าคนได้อย่างไรกัน ข้าเองก็ไม่เข้าใจ ละครเจ้าเป็นหัวหน้า ขอรับ ลุกขึ้นมาพูดก่อนเถอะ ก็ข้ากลัวขุนนางอย่างพวกท่าน ไม่ได้ทำอะไรผิด จะกลัวอะไร แต่เท้าทั้งสอง พวกเราแค่คณะละครเล่มีคนจ้างให้ทำพิธีเส้นไหว้ ส่วนเรื่องที่ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะพวกข้าไม่รู้จริงๆนะ ทางที่ดีจงซื่อสัตย์ดีกว่า
เจ้าเป็นหัวหน้าใครจ้างวานเจ้าจะไม่รู้เฉลย ไม่รู้จริงๆขอรับ2-3 วันก่อนพอข้าตื่นก็พบว่ามีกล่องอยู่หน้าประตูกับทอง1 ตำลึงในจดหมายระบุเวลาสถานที่ให้เต้นรำส่วนใครจะเป็นคนจัดการข้าไม่รู้จริงๆนะขอรับ ขนาดไม่เห็นคนจ้าง เจ้าก็กล้ารับ แต่เท้าทอง1 ตำลึงไม่ใช่น้อยๆเท่ากับรายได้เกือบครึ่งปี และอีกอย่างนะก็แค่เต้นรำนี่ไม่ใช่เรื่องฆ่าคนหรือวางเพลิงอะทำไมข้าจะไม่รับเล่า เพียงแต่เราไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นน่ะเฮ้ยอ๋อธงประหลาดพวกนั้นน่ะวางอยู่ในกล่องส่งมาพร้อมกันเลย ลงนามรับรองเถอะ อ๋อเฮ้ย จะดูนี่สิธงนี้มีอะไรแตกต่าง ลวดลายบนธงนี้ใช้สีที่บดจากหญ้าจือหยางมาวาด มีความรู้นี่ ปกติหญ้าจือหยางเป็นสีเขียว แต่เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นจะเป็นสีแดง พวกเขาถือธงโบกอยู่ใต้แสงแดดธงก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ว่าได้ นี่ก็คือกลลวงตา งั้นเรื่องนี้ น่าจะเป็นฝีมือเขา เขาไม่มีทางเผยจุดอ่อนหรอก ถามไปก็ปรับ มือปราบฟางทุกท่านเกิดเรื่องใหญ่แล้ว เรื่องใหญ่อะไร รีบกลับไปที่หน่วยเร็วผงสวงเขาไม่สิอสูรราตรีเขามามอบตัวแล้วอะ มากันแล้วเหรอ เป็นเจ้าจริงด้วยทำไมกันทำไมดีมากข้าติดค้างเจ้า เจ้าคิดจะทำอะไร คิดจะทำอะไร ตอนนี้ใต้ล่าต่างรู้ว่าข้าคืออสูรราตรีข้าไม่มีทางให้ถอยข้ามาขอมอบตัว คิดว่าเราจะเชื่อคำโกหกเจ้า ไม่ เหรอ เชื่อก็แล้วแต่เจ้า หรือว่า ตอนนี้ที่ต้าฉีจะมีอะไรดีไปกว่าการที่ข้ามานั่งให้พวกเจ้า จัดการอีกงั้นเหรอ เขาคือเปยคุณ บุตรชายของเปยไห่และเขายังเป็น ตอนนี้คำว่าพี่ใหญ่ ควรจะเป็นข้าที่เรียกเจ้า หรือเจ้าเรียกข้ากันล่ะ พวกเจ้าออกไปก่อน ข้ามีเรื่องคุยกับเขาตามลำพัง ได้ เราจะรออยู่หน้าประตู จะได้อย่างไร อย่าห่วง หากเขาคิดฆ่าข้าที่ผ่านมามีโอกาสมากมายคงไม่จงใจถอมาถึงนี่เพื่อลงมือหรอก
อยไป ขอรับ เหตุใดถึงทำแบบนี้ เพราะเหตุใด ในใบประกาศจับก็เขียนเอาไว้แล้ว เจ้าได้เรียบเรียงทุกอย่างเอาไว้ได้อย่างชัดเจนมากแล้วนี่ ข้าอยากฟังจากปากเจ้า ว่าทั้งหมด เจ้าเป็นคนฆ่าเอง ได้ข้าจะทวนให้เจ้าฟังอีกครั้งเซินปี้ลู่หวนจง ฝานจิ้งจื้อฉินเย่หัวจงเย่าชูกวางซ่าถงซิน อูจุย อาจารย์เจ้าด้วย จงหวินชื่อ ที่เคยก่อกรรมที่ผาชายทะเลข้าเป็นคนฆ่าเอง เจ้าอยู่ข้างกายข้า เพียงเพื่อกุญแจดอกนั้นเท่านั้นเหรอ ถูกต้อง แต่นั่นเป็นเพียงเหตุผลหนึ่งเท่านั้นสำคัญที่สุดคือข้าอยากให้เจ้าได้เห็นความจริงของผาชายทะเลข้าเชื่อมั่นตลอดว่า หากในโลกนี้มีปัญหาที่แม้แต่ข้ายังแก้ไขไม่ได้ ก็คงมีเพียงเจ้าเท่านั้นที่แก้ไขได้ข้าอยากเห็นเจ้าตัดสินใจ แต่ว่าจะทำให้ข้าผิดหวังมาก เรื่องเมืองผาชายทะเลข้าทูลฝ่าบาทแล้ว ทรงตกลงที่จะยกเลิกการปิดกั้นและช่วยเหลือราษฎรที่เหลือ พร้อมทั้งยินดีออกราชองค์การรับผิดแล้ว พอเจ้าได้หวนคืนตำแหน่งข้าก็คาดเอาไว้แล้ว แล้วยายเจ้ายังฆ่าอูจุยอีก ร้อนใจเหรอสำหรับข้าแล้วเรื่องการชดเชยก็ดี ขอโทษก็ดีล้วนเป็นเพียงคำซาบซึ้งจอมปลอมของพวกเจ้ามันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ โดยเฉพาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว แล้วเจ้ามามอบตัวทำไมกัน ในฐานะอสูรข้าอดทนรอวันแก้แค้นทำงานอยู่ในหน่วยมานาน อย่างไรก็ผูกพันอยู่บ้าง อีกอย่างเนี่ยข้าเห็นพวกเจ้าถูกฆ่าหลอกจนสับสน ก็เลยยิ่งอดสงสารไม่ได้ ลงมือเลย ไม่คิดเลยว่า คนที่ใจเย็นเช่นเจ้า จะควบคุมตัวเองไม่ได้ ตลอดหลายปีข้าเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย เจ้าเคยประสบสิ่งใดมา ถึงทำให้เจ้ากลายเป็นเช่นนี้ได้ ประสบสิ่งใดเหรอข้าเดาไว้แล้วว่าเจ้าต้องถามคำถามนี้ เพราะเจ้ามักคิดว่าชีวิตเจ้าช่างระทมขมขื่นเหลือเกิน เจ้าเห็นคนที่เจ้ารักตายไปต่อหน้าต่อตาแต่ช่วยไม่ได้ ได้เห็นอดีตที่คนรักเห็นเจ้าเป็นศัตรูชักดาบเข้าหาเจ้า ทนเห็นวรยุทธ์ของตนถูกทำลายโดนพิษรุมเร้าแต่กลับไม่เหลือเวลาเมื่อลองมองอีกทีความภาคเพียรทั้งหมดแท้จริงแล้วล้วนถูกควบคุมจากผู้อื่น มือปราบอันดับหนึ่งแห่งต้าฉีกลับถูกคนใกล้ตัวใส่ร้ายหลอกใช้หลอกลวง เจ้าอยากจะพูดอะไรกันแน่ ก็เพราะเจ้ามักคิดเสมอว่าเจ้าต่างหากที่เป็นผู้ที่ลำบากและโชคร้ายที่สุด จึงคอยถามผู้อื่นเสมอว่าเคยผ่านอะไรมาแล้วก็ทำท่าสูงส่งเหนือผู้อื่นแล้วก็จะบอกเขาว่าดูสิข้าเสียวเป่ยหมิงมีชีวิตทุกข์ทรมานยังไม่เคยเดินทางผิดเลยที่เจ้าต้องมาตกอยู่ในสภาพเช่นวันนี้ล้วนเป็นความผิดตัวเองใช่หรือไม่ฮะได้ข้าจะบอกให้สิ่งที่เรียกความเจ็บปวดสำหรับข้าแล้วไม่ครั้งนี้เร็วกว่าครั้งก่อนอีกนะ เพราะคนที่ท่านหามานับวันยิ่งไม่เข้าท่า
จำได้ว่าเจ้าเคยชอบสุนัขไม่ใช่เหรอ สัตว์ก็คือสัตว์เสียงดัง น่ารำคาญ ฟังแล้วรู้สึกยังไง ก็จริง ถ้าจะรู้สึกอะไรได้ เจ้ากับข้าล้วนเป็นเด็กกำพร้า แต่เจ้ากลับเติบโตอยู่ในหน่วยมือปราบเทวดา ถึงจะไม่สุขสบายแต่ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องปากท้อง มีอาจารย์กับอาจารย์แม่คอยดูแล มีสิทธิน้องที่นับถือ มีคดีอาชญากรรมคดีอยุติธรรมให้แสดงความสามารถ แม้เจ้าจะถูกคนนับพันตราหน้า ก็ยังทำให้คู่ต่อสู้ทั้งหมด รวมถึงฮ่องเต้นั่นเลือกยืนอยู่เคียงข้าง เมื่อเทียบกันแล้ว ต่อให้มีข้าเป็นพันยังสู้ไม่ได้ แต่ต่อให้มีเจ้าอีกเป็นพันเป็นหมื่นคน ก็ไม่มีทางรู้สึกถึงเศษเสี้ยวความเจ็บปวดข้าได้หรอก ดังนั้นสำหรับเจ้าแล้ว ใครก็ตามที่ทำให้เจ็บปวด เจ้าก็จะทำลายพวกเขา ถูกต้องผาชายทะเลเป็นต้นเหตุแห่งความเจ็บปวด ข้าต้องทำลายผู้ที่ก่อความเจ็บปวดพวกนี้ ข้าถึงจะหายเจ็บปวด ผู้ที่ข้าสังหารล้วนสมควรตายแล้ว ทุกสิ่งที่ข้าทำคือความยุติธรรม เป่ยคุณ หลายปีมานี้เพื่อยาวายุ เพื่อการแก้แค้น เจ้าฆ่าคนไปแล้วกี่คน ก่อคดีไปแล้วกี่คดี เจ้าฆ่าชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ตายเท่าใด ทุกคนล้วนเกี่ยวข้องกับผาชายทะเลเหรอชิงอิงที่ชื่นชมเจ้ามาทั้งชีวิต หวงอูฉางที่รู้สึกขอบคุณเจ้าเสมอมา ยังมีจูอีเทียที่อยากเป็นคนธรรมดา หรือว่าพวกเขาสมควรตายอ เชื่อย่าง ไป นั้น ไม่อย่า เหร มา อ พูดเรื่องนี้กับข้า เจ้าลองถามใจดีๆ ถ้าเจ้าถูกส่งไปสำนักคุ้มกันผิงหยวน แล้วข้ามาหน่วยมือปราบเทวดา เจ้าจะทำอย่างไร เจ้าจะยังยืนอยู่ตรงหน้าข้าอย่างองอาจเด็ดเดียว พูดถ้อยคำเสแสร้งเหล่านี้อยู่หรือไม่ เจ้าคือผู้ที่โชคชะตาโปรดปราน ส่วนข้าคือผู้ที่โชคชะตาทอดทิ้ง จะมีสิทธิ์อะไรมาตัดสินข้าตรงนี้ มีพระราชองค์การคดีกระจ่างแล้วให้นำตัวถงซวงส่งไปคุมขังที่คุกหลวง พรุ่งนี้ประหาร จริงสิ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่จริงที่ข้ามอบตัวเนี่ยก็เพื่อบอกพวกเจ้าว่า ไม่ว่าข้าจะอยู่ที่ใด สิ่งที่ควรเกิดอย่างไรก็ต้องเกิด ทุกอย่างที่พวกเจ้าทำล้วนเปล่าประโยชน์ เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ ไม่เชื่อเหรองั้นคอยดู คิดเรื่องสัจจตุเทวะเป็นมารอยู่เลยตอนนี้ทุกอย่างถูกกำหนดแล้ว ไม่ต้องกังวลแล้วล่ะ ข
ขอเช่นนั้น ข้าไม่สบายใจนิดหน่อย ไม่ต้องกังวลหรอก เขาถูกขังคุกหลวงชั้นที่ 17นะนอกจากจงเสวียม่านยังมียอดฝีมือจากราชสำนักคอยเฝ้าเขาอยู่ ถึงเขามีวรยุทธ์ล้ำเลิศก็หนีไม่พ้นหรอก อสูรราตรีไม่เคยประมาท แต่ตอนนี้อีกไม่กี่ชั่วยามก็รุ่งสางข้านึกไม่ออกเลยจริงๆ ว่าเขาในตอนนี้จะทำอะไรได้อีก ไม่ว่าข้าจะอยู่ที่ใด สิ่งที่ควรเกิดอย่างไรก็ต้องเกิด เมื่อครู่จะบอกอสูรราตรีถูกขังชั้นเท่าไหร่นะ ชั้นที่ น่าจะคิดได้นานแล้ว กลิ่นอะไร 17 เหมือนมีอะไรกำลังไหม้อยู่นะ จากข้างล่างมาจากชั้น 18 ไปดูนักโทษก่อน นี่เกิดอะไรขึ้นกันเหรอใหญ่ข้าถึงรู้สึกร้อนจังเลยล่ะ นี่มันเสียงนก ในคุกหลวงจะมีนกได้อย่างไร เฝ้านักโทษดีๆข้าจะลงไปดู อันนี้ นักโทษชั้นล่างสำคัญมาก ข้าจะรายงานฝ่าบาทภายหลัง หากมีอะไรข้ารับผิดชอบ สิทธิ์น้อง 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 แค่หมดสติ ไปดูสิ ตื่นสิ อูเลี่ยตายแล้ว สิทธิ์น้อง เสวียม่าน เสวียม่าน เกิดอะไรขึ้น หงเพลิง ข้าเห็นหงเพลิง รอยกรงเล็บนก เจ้าดูนี่ ข้าพบที่พื้น ดูความยาวของขนนก และความลึกของรอยเล็บ นกตัวนี้อาจจะใหญ่กว่านกทุกชนิดที่เราเคยรู้จักมา เหมือนที่นี่จะเคยมีนกยักษ์สีแดงเหมือนที่จงเสวียม่านบอก ข้าตรวจสอบแล้ว คล้ายสาเหตุการตายของอูจุย ผู้ตายมีบาดแผลและรอยไหม้มากมายหลายแห่ง ที่ทำให้เสียชีวิต คือบาดแผลลึกที่ลำคอ เสียเลือดมากจนตาย แต่ว่าอาวุธที่ทำร้ายเขามันไม่ใช่อาวุธธรรมดา คล้ายจะเป็นจะงอยปากหรือว่ากรงเล็บนก อูเลี่ยเป็นถึงยอดฝีมือคนธรรมดาไม่มีทางทำร้ายได้ หรือว่าจะเป็นหงเพลิงจริง หากไม่ใช่กลลวงตา ก็แสดงว่าเขาสามารถเรียกสัตว์เทพ มาช่วยฆ่าคนในคุกได้จริง ๆ เหรอ จะเป็นไปได้อย่างไรกัน ๆ
แมลงพวกนี้จะเอาไปทำไม จุดที่ท่านอูจุยถูกฆ่าก็มีแมลงแบบนี้ หากที่เกิดเหตุทั้งสองแห่งมีมดตายในลักษณะเดียวกัน คงไม่ใช่เหตุบังเอิญแต่เป็นกุญแจไขคดี ไปเถอะ ฝีมือเจ้าเหรอ โอ้ยถูกต้องข้าเป็นคนเรียกหงเพลิงข้าบอกเจ้าแล้วไง ไม่ว่าข้าจะไปอยู่ที่ใด สิ่งที่ควรเกิดอย่างไร ก็จะต้องเกิด สัจตุเทวะกลายเป็นมารต้าฉีล่มสลาย ต่อให้วันพรุ่งนี้ศีรษะข้าหลุดจากบา พวกเจ้าก็หยุดเรื่องทั้งหมดไม่ได้ เจ้ามามอบตัว แค่เพียงเพื่อฆ่าอูเลี่ยเหรอ มีอีก เฮ้ย ฟ้าใกล้สว่างแล้ว เวลาของข้าใกล้จะมาถึงแล้ว เจ้า คือผู้ชมที่ดีที่สุด พรุ่งนี้จงแหกตาดูให้ชัดๆเลย จะมีเรื่องที่จะโดนประหาร ดาบจีน เหรอ ใช่ไหม ส่วนมากก็มีจริงเหรอ น้อยมากเลย นี่ ใช่หรือเปล่า ได้เนี่ยคนเนี้ย ใช่ใช่ใช่ อสูรดาบ เขาเองเหรอสุราตรีอ่ะ จริงไหม ไม่อยากจะเชื่อเลย ไปกันไม่เร็วได้เพียงนี้ ด้วยองค์การแห่งสวรรค์ฮ่องเต้ทรงมีพระบัญชานักโทษเปยคุณน้ำแฝงอสูรราตรีกระทำผิดซ้ำซากฆ่าแกล้งประชาชน สังหารขุนนางผู้จงรักภักดีกบฏต่อแผ่นดินทำความผิดใหญ่หลวง โทษถึงประหารชีวิต บัดนี้ขอรับพระราชโองการฝ่าบาทให้ประหารด้วยการตัดศีรษะเพื่อรักษากฎหมายบ้านเมือง ให้เป็นที่ประจักษ์แก่ใต้ล่ะวันนี้จะทำการประหารเพื่อแสดงความชั่วร้ายของผู้ร้ายความยุติธรรมของสวรรค์ความเข้มงวดของกฎหมายและพระเมตตาของฝ่าบาทพวกเจ้าจงถือเปยคุณเป็นอุทาหรณ์อย่าได้เอาเยี่ยงอย่างมิเช่นนั้นจะถูกสวรรค์ลงโทษไม่มีวันตายดี เหตุใดหัวเราะ อย่าได้เอาเป็นเยี่ยงเป็นอย่างมิฉะนั้นสวรรค์จะลงโทษ บุญบารมีของต้าฉีหมดสิ้นแล้ว พวกเจ้าลบหลู่เทพเจ้าดูหมิ่นองค์การสวรรค์จักนำมาซึ่งทันจากสวรรค์ถึงยามนั้นปวงชนจะทุกข์ยากโลกจะทุกข์โศกล้วนเป็นความผิดของพวกเจ้าตายหมื่นครั้งไม่อาจชดใช้ ทำไมไม่ได้นะ ใครจะตายอยู่แล้วยังจะหลอกลวงผู้อื่นอีก หากพวกเจ้าไม่เชื่อลองดูก็รู้ ข้าก็อยากจะรู้ว่าหากสังหารคนวาจาโอหัง และชั่วช้าสามานเทนเจ้าสวรรค์จะลงทันอย่างไรกัน ถึงเวลาแล้วประหาร ดูให้ดี นั่นสิทำไมฮะ
อุ้ยดูนั่นด้านฟ้ามีเมฆสีรุ้ง เมฆสีรุ้ง เมฆสีรุ้ง เหรอตรงนั้นน่ะ ไอ้ตรงนั้นแย่แล้วสีรุ้งลอยนั่นนี่นะ ไปได้ยังไง เม เนี่ย ฆสีรุ้ง แย่แล้วทำยังไงดี หลากสีมาก ด้วยอย่างนั้นเหรอ เมฆสีรุ้ง อะไรกันเนี่ย ตายหน่อยได้ไหมมันเป็นนางดีหรือนางร้าย อย่างยิ่ง โหลจำไม่ได้แล้ว เมฆสีรุ้ง จังเลยอ่ะ อ๋อนู่นแล้ว นี่นะ ตาไม่เชื่อนะเนี่ยเห็นไหม เกิดอะไรขึ้น ร่างแล้ว ไปเทียดาบมาด้วยมังกรโอ้ย เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น เขาหายไปแล้ว หายไปแล้ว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  โอ้หายไปไหนแล้วอ่ะ ทุกด้านไม่ดีเลย ทำไมหาย ต้า ไป ฉีล่มสลาย สวรรค์ได้ลิขิตแล้ว ผู้ใดยำเกรงสวรรค์จะได้รับการคุ้มครองฉีล่มสลาย ไปเถอะ สวรรค์ได้ลิขิตแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ใดยำเกรงสวรรค์ แต่สัตว์เทพเหล่านั้น ทุกคนต่างเห็นมันกับตา หากหาต้นตอที่แท้จริงไม่พบ จะถอดคราบเทพจอมปลอมของเขาได้อย่างไรล่ะ ที่สำคัญกว่าคือ หงส์เพลิงพยัคฆ์ขาวและมังกรเขียวในวันนี้ ปรากฏถึง3 เทวะแล้วยังเหลือเต่าดำเพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเขาจะใช้เต่าดำทำอะไร ข้าพบสิ่งนี้ที่ลานประหาร แมลงพวกนี้อีกแล้ว เหลือเวลาไม่มาก หากไขปริศนาสัตว์จตุเทวะ คงต้องเริ่มจากแมลงพวกนี้ ข้า คนมีความสุขจนตายได้แมลงก็เช่นกัน แมลงพวกนี้น่าจะได้สัมผัสอะไรบางอย่าง ถึงได้กลายเป็นแบบนี้ ท่านหมายความว่าพวกมันถูกวางยาพิษเหรอ เจ้าฉลาดจริง ๆ เลย น่าจะเป็นตอนที่ใครบางคนใช้ยาบางอย่างนะแมลงพวกนี้อยู่ที่นั่นพอดี เลยพลอยโดนจนตายไปด้วย เช่นนั้นคือยาอะไรเหรอ ไม่รู้สิ ต้องไม่ใช่ยาที่ใช้กำจัดแมลงโดยเฉพาะ แต่ไหนแต่ไรข้าเคยศึกษาแค่ยากำจัดแมลง พอเถอะ คราวนี้นับว่ามาเสียเที่ยวแล้ว ไม่ได้เบาะแสอะไรเลย สหายผู้นี้พูดจาที่นี้ดูถูกข้าอย่างนั้นเหรอ พี่เฟิร์นอย่าถือสาเขาเป็นคนพูดไม่เก่ง ไม่ต้องสนเขา ถึงข้าจะบอกไม่ได้ว่าคือยาอะไร แต่แมลงที่ตายในลักษณะเดียวกันเนี่ย เหมือนข้าเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ที่ไหนเหรอ หัวข้าไม่ค่อยดี นึกไม่ออกชั่วขณะ เฮ้ย ล้อข้าเล่นเหรอ ใจเย็นๆ เห็นห้องด้านในของข้าหรือยัง ข้างในมีตัวอย่างแมลงหลากหลายชนิด แมลงแต่ละตัวตายอย่างไร สภาพการตายเป็นอย่างไร ตายที่ไหน มีบันทึกไว้ทั้งหมด ขอข้าเข้าไปตรวจสอบหน่อยนะ ลำบากแล้ว อ่าเฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะ ตัวอย่างมีค่อนข้างเยอะ พวกเจ้าใครช่วยข้าได้บ้างไง ผู้ชนสูตรเฟิง ข้าเหรอ ใช่ไปเถอะ เจ้ารักษาคนได้แล้ว ถ้าเจ้าเรียนรู้วิธีรักษาแมลงอีกจุดสูงสุดของวิชาแพทย์อยู่ตรงนี้แล้ว ข้าหายหมอผู้นี้จะมาช่วยข้าหน่อยได้หรือไม่ ข้าจะบอกเจ้าให้นะ ร่างกายเขาแมลงอะสนุกกว่าร่างกายคนเยอะเลยล่ะ นี่ท่านกำลัง อ๋อ ข้างในเนี้ยข้าเลี้ยงแมลงพิษ2-3 ตัว พวกมันจะโจมตีใบหน้าข้า แล้วข้าล่ะ เฮ้ย จะไม่เป็นไรหรอก สิ่งที่พวกมันเกลียดเนี่ย คือข้านี่ จุดสูงสุดของวิชาแพทย์อยู่ตรงนี้แล้ว ท่านรู้จักคนผู้นี้ได้อย่างไรเหรอ มีครั้งหนึ่งตำหนักในเมืองหลวงถล่มทำให้มีคนตาย กรมอาญาคิดว่าเป็นเพราะแอบใช้วัสดุด้อยคุณภาพ จึงจับผู้ควบคุมงานก่อสร้าง ตอนนั้นข้าอยู่ในที่เกิดเหตุรู้สึกผิดปกติ จากนั้นเฟิงปาเหมาก็มาหาข้าต้องการสืบหาความจริง เขาเป็นคนของกองกำจัดสัตว์รบกวน เกิดเรื่องกับตำหนักเกี่ยวอะไรกับเขา เขาคิดว่าตำหนักถล่มเพราะปลวกกัดกิน ต่อมาก็พิสูจน์ได้ว่าเป็นเช่นนั้น เป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัวเลยนะ ไม่เพียงเท่านั้น ผู้ควบคุมงานคนนั้นเคยมีปัญหากับเขามาก่อน เขาไม่เพียงซ้ำเติม แต่กลับช่วยพวกเขาสืบหาความจริงจนกระจ่าง แค่เรื่องนี้
ก็นับว่าเขาเป็นคนที่ไว้ใจได้แล้ว มีเบาะแสคือตำหนักหวินจีข้าเคยเห็นว่าแรงตายแบบเดียวกันที่ตำหนักหวินจี ตำหนักหวินจีเหรอ นั่นไม่ใช่ที่อยู่ของนักพรตหวินจีเหรอ ฮะ นักพรตหวินจีคือใครอะ นักเล่นกลจากต่างถิ่น เชี่ยวชาญกลทุกประเภทโดยเฉพาะวิชาจำแรงแต่ช่วงเทศกาลขุนนางระดับสูงในเมืองหลวงล้วนเชิญเขาไปแสดงข้าเคยชวนสิทธิพี่ไปดูด้วย ข้าจำได้ว่าตอนนั้นงานรัดตัวเลยไม่ได้ไป น่าเสียดายจริงๆ ในงานไหว้พระจันทร์ปีหนึ่งเขาได้รับเชิญเข้าวังเคยแสดงกลชุดหนึ่งด้วย ชื่อว่าผ้าภูผาธาราพันลิต่อหน้าฝ่าบาทและขุนนางเขายืนอยู่บนลาน ระหว่างที่โบกมือบนเวทีก็ปรากฏภาพลวงตาของภูผาธาราพันลิแม่น้ำและทะเลสาบยอดเขาสูงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวท่ามกลางเมฆหมอกมีเสียงสวดมนต์เป็นระยะเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการทำให้ผู้คนตกตะลึง ฟังแล้วถ้าภูผาธาราพันลีของนักพรตหวินจีผู้นี้กับสัจจตุเทวะกลายเป็นมารของอสูรราตรีมีความคล้ายคลึงกันมาก ถ้าหากว่าเป็นกลแบบเดียวกัน เราแค่หานักพรตหวินจีให้เจอ ก็จะไขข้อสงสัยของเราได้ ขอบคุณ ไม่เป็นไร ที่นี่คือตำหนักหวินจีเหรอ เขาเป็นแค่นักกลไก เจ้าคิดว่าเขาอยู่ในตำหนักจริงๆเหรอ พูดได้ถูกต้อง เจ้ามาได้อย่างไร เรื่องเล็กๆ อย่างการหาแมลงให้พวกเจ้าจัดการก็พอแล้วข้าถนัดจับคน ไม่แน่ข้างในอาจจะมีแมลงก็ได้นะ พอเถอะเลิกล้อเล่นได้แล้ว เข้าไปดูกันก่อน ไม่มีคน ดูจากฝุ่นน่าจะหลายวันแล้ว ที่นี่มีร่องรอยการต่อสู้ชัดเจน เขาไม่ได้จากไปเอง แต่ถูกคนพาตัวไป น่าจะเป็นอสูรราตรี เขาจับตัวนักพรตหวินจีไปคงเพราะต้องการใช้วิชาจำแรงของเขา มาสร้างคดีสัจจตุเทวะ เช่นนั้นพวกเราก็มาช้าไปอีกแล้วนะสิ เขาพาคนไปได้ แต่ไม่ใช่ว่าจะเอาของทั้งหมดไปได้ ลองหาดูว่ามีเบาะแสหรือไม่ แล้วเหรอ ข้าพบความลับ คดีสัจจตุเทวะแล้ว ดอกผอซัว ถ้าคนสูดดมเข้าไปจะทำให้เชื่องช้า ประสาทสัมผัสด้านชา แต่ถ้าแมลงสัมผัสเข้าจะตายทันที ช่างมหัศจรรย์อะไรเช่นนี้ น่าเหลือเชื่อจริง หากวิธีที่สิทธิพี่พูดถึงใช้ได้จริง เช่นนั้นเขาต้องใช้วิธีนี้ในการก่อคดีเต่าดำแน่ แล้วเขาจะลงมืออีกครั้งที่ไหนเมื่อไหร่ ตรงนั้น ตรงนี้ด้วย ตามคาดเลย สถานที่ที่สามารถก่อคดีได้ ก็มีเพียงไม่กี่แห่งแล้ว พรุ่งนี้จะมีพิธีบูชาฟ้าแล้วทำไมต้องบูชาฟ้าในเวลานี้ไม่ยิ่งวุ่นวายเหรอ ข้าเข้าใจ ตอนนี้ชาวบ้านต้าฉีต่างหวาดกลัว ข่าวลือต้าฉีจะล่มสลาย เรื่องภัยสวรรค์แพร่สะพัดไปทั่ว ต้าฉีอยู่ในสภาวะตึงเครียด หากไม่ปลอบขวัญชาวบ้าน สถานการณ์จะยิ่งวุ่นวาย ใช่แล้ว นี่ก็เป็นทางเลือกที่จำยอม แต่ก่อนการจัดพิธี กรมพิธีการต้องใช้เวลาเตรียมการ สถานการณ์บีบบังคับฝ่าบาทอยากให้จัดยิ่งเร็วยิ่งดี จึงต้องหาวันมงคล และจัดอย่างเรียบง่าย แล้วจะจัดพิธีที่ไหน แน่นอนว่าต้องเป็นที่แท่นบูชาฟ้า
อนนี้พวกเรารู้แล้วว่าเขาจะก่อคดีเต่าดำที่ไหนเมื่อไหร่ ทุกอย่างตอนนี้อยู่ในแผนของเขาทั้งหมด สัจจตุเทวะกลายเป็นมารเชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่ น่ากลัวจริง แต่ทำเช่นนี้คืออะไรอะ พิธีบูชาฟ้าเป็นพิธีใหญ่ มีฝ่าบาทกับขุนนางบุญและบูรวมทั้งพระญาติเป้าหมายของเขาคงจะไม่ใช่ ใช้คดีนี้ทำให้ขุนนางต้าฉีรวมถึงฝ่าบาทกินยาวายุ กลายเป็นสัตว์ประหลาดต่อหน้าชาวบ้าน เขาจะได้อาศัยข้ออ้างเรื่องการลงโทษจากสวรรค์ควบคุมทั้งต้าฉี ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆ พวกเราต้องรีบเข้าวังให้ฝ่าบาทยกเลิกพิธีบูชาฟ้าเดี๋ยวนี้ ไม่ทันแล้วออกพระราชโองการไปแล้ว หากถอนพระราชโองการในสายตาชาวบ้าน จะคิดว่าฝ่าบาทกลัวสิ่งที่เรียกว่าลิขิตสวรรค์ถึงตอนนั้นจะยิ่งมีข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วอาจถึงขั้นสั่นคลอนรากฐานของทั้งต้าฉี อันตรายมากนะถ้าอสูรราตรีวายาพิษจริงๆแล้วจะป้องกันอย่างไร แม้ว่าที่ผ่านมาข้าจะยังไม่พบยาถอนพิษ แต่ไม่มีใครเข้าใจพิษของยาวายุดีเท่าข้า นี่คือแผ่นไม้ไผ่ที่ข้าแช่เอาไว้มันจะไม่สามารถถอนพิษได้ แต่เมื่อมันสัมผัสกับพิษของยาวายุจะเปลี่ยนเป็นสีดำป้องกันได้ระดับหนึ่ง รบกวนหัวหน้าทั้งสองท่านรีบเข้าวังทูลฝ่าบาทถึงความร้ายแรงของสถานการณ์และนำแผ่นไม้เหล่านี้แจกจ่ายให้คนในวังและขุนนางทั้งหลาย รบกวนให้พวกเขาต้องตรวจสอบอาหารและน้ำอย่างละเอียดก่อนรับประทาน แต่ถ้าพรุ่งนี้เกิดภาพลวงตาของเต่าดำหลอกลวงจิตชาวบ้านอีกแล้วจะทำอย่างไร เขาไม่ได้ทำอีกแน่ ๆ อัญเชิญเทพ ขอเชิญเทพสวรรค์เสด็จลงมารับเครื่องบูชาคำนับ ลุก ถวายของชิ้นแรกหยกและผ้าไหม คำนับ ลุก ถวายของชิ้นที่สองธัญพืชเทพภูเขา คำนับ ลุก ถวายของชิ้นสุดท้ายสุราและอาหาร พิธีเสร็จสิ้น เทพเจ้าแสดงอิทธิฤทธิ์คุ้มครองตาฉีของเรา ห้องเต้ฉีไรเมตตา สวรรค์ทอดทิ้งแล้ว สวามิภักดิ์ต่อเจ้านายคนใหม่ ตามประสงค์ของสวรรค์ห้องเต้ฉีไรเมตตา สวรรค์ท เข้า อด มาจริงๆด้วย สวามิภักดิ์ต่อเจ้านายคนใหม่ ตามประสงค์ของสวรรค์ห้องเต้ฉีไรเมตตา สวรรค์ทอดทิ้งแล้ว สวามิภักดิ์ต่อเจ้านายใหม่ ฟ้าน่ะเห็นไหมเฮ้ยท่านรับสั่งลงมาแล้ว เสียเป่ยหมิงอยู่ไหน แยกย้ายไหมเจ้าดีหรือไม่ดีนะวะเสียงมีเสียง แค่นี้เองเหรอ ของแปลกประหลาดจากต่างแดนมีมากมายจริงๆ ถ้าใช้สิ่งนี้ก็ถ่ายทอดสิ่งที่เรียกว่าคำสั่งจากอสูรเทพไปยังท้องฟ้าได้แล้ว อ้าวเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน จะออกไปดูหน่อย ได้ ไม่อยากตายอย่าขยับ ถอย ส
สิพี่ท่านเดาไม่ผิดจริง แต่เท้าทั้งสองเขาไม่ได้เป็นพวกเดียวกับเขาก็ถูกเขาจับตัวมา แล้วบังคับข้า ๆ ท่านคือนักพรตหวินจีสินะ ใช่แล้วข้าเองแหละ นักพรตอุนจี พวกเรารู้ว่าท่านถูกบังคับ แต่ตอนนี้เร่งด่วน มีเรื่องต้องให้ท่านช่วย อ๋ออ๋ออ๋อ ปีศาจร้ายถูกปราบแล้ว อสูรราตรีถูกสังหารแล้ว สวรรค์กลับคืนสู่ต้าฉีพรคุ้มครองเพิ่มขึ้น ปีศาจร้ายถูกปราบแล้ว อสูรราตรีถูกสังหารแล้ว สวรรค์กลับคืนสู่ต้าฉีพรคุ้มครองเพิ่มขึ้น สวรรค์คุ้มครองตาฉี ใช้แผนซ้อนแผน เก่งจริง สำเร็จแล้ ส ว วรรค์กลับคืนสู่ต้าฉีพรคุ้มครองเพิ่มขึ้น ชายชาตรีแท้ๆฮิหมายความว่าอย่างไร การสร้างภาพด้วยแสงในตำราโม่จริง ใช้ห้องมืดและแสง ก็สร้างภาพลวงตาได้ นี่คือหนึ่งในวิธีการของคดีสัตว์จตุเทวะ และเป็นวิธีการหลักในการก่อเหตุ ท่านหมายความว่าอสูรเทพที่ปรากฏบนท้องฟ้าเหมือนกับเงาสะท้อนของเทียนนี้ เป็นแค่กลลวงตาเหรอ แต่อสูรเทพกับเงาสะท้อนบนท้องฟ้าแตกต่างกันมาก อย่าบอกนะว่าอสูรราตรีปูผ้าไว้บนท้องฟ้า ใช่แล้ว ผ้าผืนนั้นก็คือเมฆบนท้องฟ้า จะหมายความว่าอสูรเทพเหล่านั้น ความจริงแล้วถูกสะท้อนไปบนเมฆเหล่านั้นเหรอ แล้วเมฆพวกนี้มาจากไหนกัน นักพรตหวินจีใช้สิ่งของในขวดโหลของเขาสร้างขึ้นมา ผงหินแสง9 ชั้นฟ้ากับน้ำตาลเหรอ ถูกต้อง ใช้ผงหินแสง9 ชั้นฟ้ากับน้ำตาลเป็นหลัก แล้วผสมสีเข้าไป ก็จะสร้างควันสีได้ แล้วใส่ผงผลึกใสลงไป เมฆเหล่านั้นจะสะท้อนแสงเงาได้ ที่สำคัญที่สุด คือข้างในมีการเติมผงดอกผอซัวจำนวนมาก เมื่อเมฆลอยสู่ท้องฟ้า ผงดอกผอซัวจะตกลงมาจากฟ้า ผู้มุงดูประสาทสัมผัสทั้ง5ก็จะด้านชา จึงทำให้เชื่อภาพดวงตาที่เห็นตรงหน้ามากขึ้น แต่ถึงจะทำเมฆพวกนั้นได้ แต่เมฆพวกนั้นก็ไม่ใช่ของจริง จะเอาเมฆพกไปใช้ตามใจได้อย่างไร ทำได้แน่นอน พวกเราพบผ้าและน้ำมันถงที่ตำหนักหวินจี หลังจากแช่ผ้ากับน้ำมันถง ก็จะกันฝนกันน้ำได้ จากนั้นเอามาเย็บต่อกัน ก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าถุงหอมน้ำมัน จากนั้นเอายาผงใส่ในถุงหอมน้ำมัน พอต้องการใช้แล้วค่อยเปิด ควันสีต่างๆ ก็จะปรากฏขึ้นมา หากทำตามวิธีนี้ไม่ว่าจะเป็นห้องลับหรือว่าเมฆที่ปล่อยมาล้วนต้องอยู่ในที่สูง ถึงใช้งานได้เต็มที่ ตามข้ามา ถนนที่เกิดคดีพยัคฆ์ขาวลานประหารที่เกิดคดีมังกรเขียวรอบๆมีหอคอยสังเกตการณ์พอดี หอคอยใช้ป้องกันเมือง ยามไม่มีสงครามก็จะไม่ได้ใช้ ตอนนั้นลูกน้องของอสูรราตรีน่าจะซ่อนตัวอยู่บนหอคอย แล้วบาดแผลบนศพของอูจุยกับอูเลี่ยจะอธิบายอย่างไร ย่อมเป็นของปลอม บาดแผลจากฟันและกรงเล็บของสัตว์ป่า บนศพของอูจุยกับอูเลี่ยที่จริงแล้วใช้เขี้ยวของสัตว์ป่า ถ้าอูจุยตายในปากเสือจริง ศพเขาควรจะมีร่องรอยการเลียจากลิ้นเสือ และศพควรจะมีสีเหลืองหม่นหลังจากขนศพกลับไปแล้วข้าต้องการให้เจ้าตรวจสอบศพของอูจุยและอูเลี่ยอีกครั้ง ท่านต้องการให้ข้าผ่าศพเหรอ สัตว์จตุเทวะฆ่าคนไม่มีอยู่จริง เป็นเรื่องเลวไหล ต้องพลาดเบาะแสสำคัญบางอย่างในนี้ไปแน่ ตอนเฟิงชิงจั๋วตรวจศพถูกวิชาลวงตาทำให้เชื่อไปก่อน จึงไม่ได้สังเกตเห็น เป็นความผิดของข้าเอง ตอนนั้นถูกอสูรราตรีหลอก ดีนะที่ไม่สายเกินไป แล้วเขาทำอย่างไรถึงขี่มังกรไปได้ล่ะ ข้าให้ฟางหยินไปสืบเพชฌฆาตที่ประหารพบว่าเขาหายตัวไป ข้าคิดว่าเขาน่าจะถูกอสูรราตรีซื้อตัวหรือไม่ก็ตายไปแล้ว และอาวุธที่ใช้ประหารเป็นของปลอม บนลานมีควันลอยฟุ้งไปทั่ว อสูรราตรีฉวยโอกาสตอนทุกคนสนใจมังกรเขียวบนท้องฟ้า รีบเปลี่ยนชุดปลอมตัวทิ้งโซ่ตรวนไว้ แล้วป่าปนเข้าไปในฝูงชน อย่างนั้นก็เข้าใจได้แล้ว ไม่สิ คดีมังกรเขียวกับคดีพยัคฆ์ขาวใช้วิธีนี้ทำสำเร็จได้จริง แต่คดีหงเพลิงไม่เหมือนกัน เกิดขึ้นในคุกหลวง คุกอนทการวิธีนี้ใช้ไม่ได้แน่ อีกอย่างข้าเคยปะทะกับหงเพลิงมาแล้ว ถ้าเป็นเพียงภาพลวงตาข้าต้องรู้ได้ทันที เมื่อครู่ข้าบอกไปแล้ว นี่เป็นเพียงหนึ่งในวิธีการของคดีสัตว์จตุเทวะ ส่วนคดีหงเพลิงมีวิธีการต่างจาก2 คดีนี้ หมายความว่าอย่างไร
ผู้เขียนตำราเล่มนี้ลงหลายวิชาลึกลับและวิชาลวงตาบันทึกเรื่องแปลกประหลาดที่พบเจอไว้ในตำราเล่มนี้ทั้งหมด แม้เขาจะไม่รู้กลไกสำคัญแต่ข้าพบเบาะแสจากคำอธิบายในตำรา ในนั้นพูดถึงอะไร ตำราเล่มนี้บันทึกทักษะของนพรตหวินจีภาพภูผาธาราพันลีคือสิ่งที่ข้าเพิ่งพูดถึงแต่นพรตหวินจียังมีทักษะอีกอย่างชื่อว่าวิชาครอบงำจิตใจ วิชาครอบงำจิตใจเหรอ เป็นวิชาสะกดจิตจากตะวันตกใช้ทักษะบางอย่างในเวลาอันสั้นก็ควบคุมจิตใจของคนได้คนที่ถูกสะกดจิตไม่เพียงจะทำตามคำสั่งหลังจากตื่นขึ้นมาก็จะจำได้เฉพาะสิ่งที่ถูกสั่งให้จำเท่านั้นประโยชน์ของผงดอกขอซัวอยู่ตรงนี้ ท่านหมายความว่าข้าโดนวิชาครอบงำจิตใจเหรอ คุกหลวงสร้างอยู่ใต้ดินช่องระบายอากาศทุกชั้นเชื่อมตรงขึ้นไปบนดินช่องระบายอากาศแคบมากมีแต่แมลงเท่านั้นที่ลอดผ่านไปได้จึงไม่มีใครสังเกตเห็นได้แต่ผงดอกขอซัวสามารถผ่านช่องนี้ไปถึงชั้นล่างสุดของคุกหลวงได้คุกหลวงเป็นที่ปิดสนิทในเวลาอันสั้นการสุดผงดอกขอซัวเกรงว่าจะไม่ใช่แค่ประสาทสัมผัสแต่สติเลือนรางข้าคิดว่าตอนนั้นไม่ใช่แค่เจ้าแม้แต่ยอดฝีมือเทียนกังและตี้ซ่ารวมถึงอู่เลี่ยก็ตกเป็นเหยื่อแต่พวกเราตกเป็นเหยื่อได้อย่างไร วิชาครอบงำจิตใจมักจะใช้เพียงแค่การกระทำหรือเสียงซ้ำๆก็สามารถทำให้คนค่อยๆตกอยู่ในภวังค์ได้ อย่างเช่นพอเจ้าหมดสติจะมีคนมาช่วยเจ้าวันนั้นความทรงจำเกี่ยวกับหงเพลิงล้วนเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นข้าถูกเขาควบคุมจิตใจ หลังจากเจ้าหมดสติข้ากับจูเก๋อคงอินก็มาถึงแม้จะช้าไปแต่ก็ยังพบความผิดปกติบางอย่างเจ้าบอกว่าเจ้าเข้าไปในที่เกิดเหตุเพลิงไหม้และถูกหงเพลิงทำให้สลบข้ากับจูเก๋อคงอินก็เข้าไปด้วยแต่ไม่เห็นอะไรอุโบสถทั้งหมดทำจากไม้หลังจากไฟไหม้พื้นรองเท้าเรามีเท่าฐานติดอยู่ของเจ้ากลับสะอาดเอี่ยมและบนตัวไม่มีกลิ่นควันไฟเลยเจ้าบอกว่าเจ้าถูกหงเพลิงพ่นไฟใส่จนสลบแต่เจ้าไม่มีเส้นผมที่หยิกงอเพราะความร้อนของไฟเลยสิ่งเหล่านี้เพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ว่าเจ้าไม่เคยเข้าไปในที่เกิดเหตุเพลิงไหม้หรือเห็นหงเพลิงหรือก็คือเรื่องหงเพลิงฆ่าคนเป็นความทรงจำปลอมหลังถูกควบคุมการทำให้เจ้าเป็นพยานเพียงคนเดียวคือจุดประสงค์ของเขาสิ่งที่เรียกว่าสัตว์จตุเทวะกลายเป็นมารก็แค่ใช้วิธีการนอกรีดสร้างภาพลวงตาเมื่อพวกเราเปิดโปงวิธีการแล้วคดีเต่าดำครั้งสุดท้ายพวกเราต้องหยุดเขาให้ได้พอแล้ว ขอบคุณมาก คนที่ซื้อผงดอกพอโซที่ตลาดผีคือเจ้าหรือไม่เขาไว้ใจเจ้าขนาดนี้ฉะนั้นให้ข้าดูใบหน้าที่แท้จริงหน่อยกงฟู่สิทธิพี่ท่านรู้จักเขาเหรอจำที่ข้าเคยเล่าเรื่องเฟิงปาเหมาได้ไหมเขาคือผู้คุมงานคนนั้นที่ถูกจับไปรับผิดแทนมือของเจ้าบาดเจ็บมากการทรมานของกรมอาญาในตอนนั้น ไม่คิดว่าท่านจะยังจำข้าได้เจ้าก็เป็นเด็กจากผาชายทะเลเลยใช่แล้วข้าถูกพ่อแม่บุญธรรมขายเข้าวังเกือบกลายเป็นขันทีต่อมาได้เข้ากรมโยธาไม่คิดว่าโลกจะไม่ยุติธรรมเพียงเพราะว่าความผิดของมดปลวกพวกนั้นทำให้มือซ้ายของข้าพิการโชคดีที่ตอนนั้นได้พบนายท่านเขาอยู่ที่ไหนเจ้าบอกข้ามาข้ารับรองว่าเจ้าจะมีชีวิตรอดมีชีวิตรอดเลยท่านคิดว่าข้าจะยอมทรยศเขาเพื่อชีวิตตัวเองเหรอพวกเจ้าหมดโอกาสแล้วพวกเราต้องจับเขาได้ในไม่ช้าแน่ หมดโอกาสเลยเจ้าคิดว่าพวกเจ้าไขคดีสัตว์จตุเทวะได้แล้วจะหยุดการล่มสลายของตาฉีได้เลย
สิน้องตามไม่ทันแล้ว เป็นยาวายุ พวกนี้ต้องเป็นสิ่งที่เตรียมไว้ ให้ฝ่าบาทและขุนนางในพิธีเส้นไหว้ ครั้งนี้พวกเราหยุดเขาได้แล้ว แต่พอคดีสัตว์จตุเทวะถูกเปิดโปงถ้าพวกเขาหมดหนทางวางยาพิษทั่วเมืองหลวง เราไม่มีทางป้องกันได้เลย ข้าจะรู้ว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ไหน อยู่ที่ข้าเคยถูกขังอะ ไปเขาไว้ ลีหลง พาคนไปล้อมจากลานด้านนอกของทะเลสาบ พวกข้าจะเข้าไปจากด้านในโจมตีขนาบ2 ด้านพร้อมกัน ขอรับ มาไปเร็ว ไปเร็ว ไปกันเร็วไป แล้วไป นายท่าน ข้าน้อยพลาดไป สุดท้ายไม่อาจฆ่านักพรตวินจี ที่แห่งนี้กำลังจะถูกเปิดเผย เรารีบหนีกันเถอะ ไม่ทันแล้ว ตอนนี้พวกเขาคงจะยืนอยู่เหนือหัวของพวกเรา ทางออกของทะเลสาบเฟิงปัวก็ถูกล้อม นายท่าน ท่านหนีไปก่อน ข้าจะถ่วงเวลาพวกมัน เจ้าพาพวกเขาไปก่อน ไม่ได้เด็ดขาด หากท่านอยู่ที่นี่ หากเกิดอะไรขึ้นมา เช่นนั้น เจ้าวางใจเธอะทุกอย่างอยู่ในแผนหมดแล้ว ขอบคุณท่านนักพรตที่นี่อันตราย รีบไปก่อนเถ ข อะ อบคุณทุกท่านนะ หากจับอสูรราตรีได้สำเร็จข้าไม่รับค่าตอบแทนจะทำการแสดงติดต่อกัน3 วัน เพื่อแสดงความยินดีกับทุกท่าน แน่นอน ขอบคุณมาก ทุกคนระวังนะ มาแล้วเหรอ ระวังนะ เจ้าบอกว่าเราจะได้พบกันอีก ข้าจะกล้าผิดนัดเลย ดูท่าข้าประเมินพวกเจ้าต่ำเกินไป ไม่มีที่ให้หลบหนีแล้ว มอบยาวายุมา จากนั้นกลับไปกับพวกข้า กลับไปที่ไหน โดยมือปราบเทวดาหรือคุกหลวง น่าเสียดายข้าไปมาหมดแล้ว พวกเจ้าทำอะไรข้าได้บ้าง ได้แต่ลืมตามองดูข้าเดินจากไปอยู่ดี กลอุบายของเจ้าถูกเปิดโปงแล้ว เจ้าคิดว่า พวกข้าจะหลงกลเจ้าได้อีกเหรอ ฉะนั้นพวกเจ้าลองเดาดูสิ เหตุใดข้าจึงปล่อยให้นักพจน์หวินจี เห็นสถานที่นี้ และเหตุใดข้าถึงอยู่ที่นี่รอพวกเจ้าล่ะ ใช่ ข้าพูดว่าข้าประเมินพวกเจ้าต่ำไป แต่ข้าไม่เคยพูดเลยนะว่า พวกเจ้าจะชนะได้ ลงมือ พวกเจ้านี่ช่างเป็นตัวปัญหาจริงๆ ไว้ข้าทำการสำเร็จเนี่ย จะปล่อยพวกเจ้าออกมาแน่นอน ถึงตอนนั้นข้าจะให้พวกเจ้าได้เห็นกับตา ทุกสิ่งที่พวกเจ้าปกป้องจะไม่มีอยู่อีกต่อไป ทั้งต้าฉีจะเปลี่ยนฟ้าเปลี่ยนแผ่น เจ้ากินยาวายุเข้าไปแล้ว จงเสวียม่านเจ้าบ้าไปแล้วเหรอ ยาวายุไม่มียาถอนพิษนะ เสวียม่าน
รู้ว่ายาวายุเป็นพิษร้ายแรงแต่ก่อนที่พิษจะกำเริบมันจะทำให้คนได้รับพลังมากกว่าปกติ หลายเท่าข้ากินไป3 เม็ดด้วยกำลังภายในของข้าต้องเปิดที่นี่ได้แน่นอน จงเสวียม่านเจ้า สิทธิพี่ไหนว่าการเป็นมือปราบต้องเตรียมพร้อมเสียสละเพราะเรามีคนที่ต้องปกป้องนี่คือสิ่งที่ท่านสอนข้าไม่ใช่เหรอเฮ้ยมือปรับจง สิทธิ์น้องสิทธิ์น้องจงเสวียม่านสิทธิ์น้องไม่เป็นไรใช่หรือไม่พวกเจ้าไปตามหาคนข้าจะอยู่กับนางอย่าให้การเสียสละสูญเปล่าไปช่วยคนเถอะ เขาพูดถูก ไปกันเถอะ สิทธิพี่ท่านต้องไปหยุดอสูรราตรีอย่าอยู่ที่นี่เลย ข้าไม่ไปเจ้าต้องเชื่อมั่นข้าจะอยู่ที่นี่กับเจ้า ข้ากลัวว่าหลังจากพิษกำเริบข้าจะจำท่านไม่ได้ จะทำร้ายท่าน ไม่หรอกเจ้าต้องไม่เป็นอะไรแน่นอนข้ายังมีเวลาอีกมากข้าต้องหาวิธีช่วยเจ้าให้ได้ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าเป็นอะไรเด็ดขาดเสวียม่าน ข้ารู้ท่านคือเซียวเป่ยหมิงต้องมีวิธีแน่นอน นี่ก็คือน้ำตกปากมังกรในตำนาน และเป็นต้นกำเนิดของบ่อน้ำพุอี้ซินเฉวียน พิธีประทานน้ำทิพย์เริ่มแล้วหรือยัง ประตูน้ำในวังเปิดแล้ว ฉะนั้นพวกเราก็เริ่มกันเถอะ หน่วยมือปราบเทวดาทุกคนหยุดเดี๋ยวนี้โจรชั่ว ตายซะเถอะ เ
สวีมานอดทนไว้ อดทนไว้นะสวีมานจะมองข้านะจะต้องอดทนไว้สวีมานสวีมานอดทนไว้ต้องอดทนให้ได้นะอดทนไว้สวีมานสวีมานสวีมานตื่นสิสิทธิ์น้อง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  เฮ้ยเนี่ย ทงสวงเฮ้ยย่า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 สวีมานข้าคือเสียเดียว
ว่าเป็นยาพิษ ข้าไม่ได้แพ้ ข้าไม่ได้แพ้ เห็นอยู่ว่าข้าชนะ ฮะ เจ้าชนะข้าจริง ๆ นั่นแหละ แต่เจ้าก็แพ้แล้วจริง ๆ เช่นกันกฎแห่งฟ้าชัดแจ้ง ความถูกต้องคงอยู่ตลอดไป เจ้าแพ้กับพลังที่บริสุทธิ์และกล้าหาญของผู้คนในช่วง 20 ปีนี้ ไม่ ข้ารู้แล้ว เพราะชะตา เพราะฟ้า เป็นเพราะวิถีแห่งฟ้าไม่ให้ข้าชนะ ตอนนี้เขาก็ยังเข้าข้างเจ้า เจ้าเคยถามข้าว่า หากข้าไปอยู่ในหน่วยมือปราบเทวดา ข้าไปอยู่สำนักคุ้มกันผิงหยวน เจ้าจะเป็นอย่างไร แล้วข้าจะเป็นอย่างไร ตอนนั้นข้าไม่ได้ตอบ แต่ตอนนี้ข้าตอบเจ้าได้แล้ว หากเป็นเช่นนั้นจริง เจ้าอาจกลายเป็นเป่ยหมิงที่ดีกว่า แต่ข้าไม่ยอมกลายเป็นเป่ยคุณที่เลวร้ายกว่าแน่ มีสิทธิ์อะไรพูดเช่นนี้ เพราะโลกนี้มีความทุกข์ยากอยู่ และมีคนไม่ได้รับความเมตตาจากโชคชะตา แต่นั้นไม่อาจเป็นเหตุผลในการทำร้ายผู้บริสุทธิ์ได้ แม้ว่ามันจะตกมาอยู่ในตัวข้าก็ยังเชื่อมั่นว่า หากตอนนั้นเหมียวเจียปรากฏตัวข้าก็ไม่มีทางทำในสิ่งที่เจ้าเคยทำ นั่นเพราะเจ้าไม่รู้ว่ารากเหง้าของเจ้าอยู่ที่ไหน แต่ข้ารู้ ข้าในฐานะคนผาชายทะเลข้าทำเพื่อแก้แค้น ข้าไม่ได้ทำผิด และเด็กกำพร้าจากผาชายทะเล จูอีเทีย ชิงอิง หวงอูฉาง ชีวิตของพวกเขาไม่ได้ทุกข์ยาก ทุกคนถึงขั้นที่อยู่อย่างสงบตลอดชีวิตได้ แต่ว่าเพื่อเจ้าล้วนตายอย่างอนาถหลัวสู้หลัวเซินอาซิงเซียวเย่รวมถึงพี่น้องผาชายทะเลของเจ้าพวกนั้นมีใครดีขึ้นเพราะเจ้าบ้างจะพูดปากเปียกปากแฉะว่าจะทำเพื่อผาชายทะเลแต่ในใจเจ้าเคยคิดถึงไหม เจ้ารู้สึกเจ็บปวดทรมาน เพราะในอดีตก็เคยเรียกร้องให้คนอื่นเจ็บปวดเหมือนเจ้า เพราะความเห็นแก่ตัวของเจ้าก่อให้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงมากมายเพียงใด วันนี้สิ่งเลวร้ายที่เจ้าทำกับต้าฉีมันต่างอย่างไรกับสิ่งที่ต้าฉีทำกับผาชายทะเลในตอนนั้นล่ะ วันนี้เจ้าแก้แค้นต้าฉีแล้ววันหน้าความแค้นของต้าฉีใครจะเป็นผู้แบกรับ เจ้ามีโอกาสมากมายที่จะหันหลังกลับ ตอนนั้นที่ข้าไปกับเหมียวเจียข้าก็รู้แล้วว่า ชาตินี้ข้าไม่มีโอกาสหันหลังกลับอีกแล้ว ตอนที่อยู่ในท่อระบายน้ำใต้ดินข้ากับศิษย์น้องหนีออกมานั้นพบว่าบนกำแพงเต็มไปด้วยระเบิดทางที่เจ้าระเบิดพวกข้าให้ตายทั้งหมดได้ แต่เจ้ากลับเพียงแค่ขังพวกข้าไว้ในกลไกเท่านั้น ข้าแค่อยากเห็นพวกเจ้าเห็นต้าฉีล่มสลายกับตา แต่ว่าข้าพ่ายแพ้แล้ว สุสานไร้ศพที่สร้างให้ถงซวงที่ผาชายทะเล เจ้าเห็นแล้ว ใช่หรือไม่ ของบางอย่างเป็นสิ่งที่ชาตินี้ข้าไม่อาจจะหวังได้เลย แต่เจ้าเคยได้ครอบครองมัน น้องชาย หากชาติหน้ามีจริง เราสองคนอย่าพบกันอีกเลย แสงอาทิตย์นี้ช่างอบอุ่นจริงๆ展开双手一荡，天边暗涌，
命运似追手，猩红的浓皱，一滴雨便染透瞳孔。 เพื่อช่วยพวกเขาสร้างบ้าน ครั้งนี้อาจต้องไปสักปีหรือครึ่งปี ถือว่าได้ทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับชาวผา แล้วพวกเจ้า2 คนล่ะ พวกข้าก็จะไปท่องเที่ยวทั่วล่านะสิ อยู่แต่ในเมืองหลวงอย่างเนี้ยช่างไม่เข้าท่าเสียเลย อีกอย่างต้าฉีกว้างใหญ่เพียงนี้ ต้องมีอีกหลายแห่งที่ต้องการพวกเรา ใช่หรือไม่หลงเอ๋อ ก่อนจะไปข้ายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากถามพี่หญิงฮั่ว เรื่องอะไรเหรอ ท่านอยากเป็นมือปราบหญิงคนที่2ของหน่วยหรือไม่ ไม่อยาก อยากที่สุดเลย พวกเจ้าไปกันหมด ทิ้งข้าไว้คนเดียวน่าเบื่อจะตาย พวกเจ้ามีใครอยากให้ข้าไปด้วยบ้างหรือไม่ อืม นี่ข้าน่ารำคาญขนาดนั้นเลยเหรอ ข้าได้ยินว่าหัวหน้าจูเกอได้ขอฟาบาทปลดเกษียณแล้ว เจ้าในฐานะหัวหน้าหน่วยคนใหม่ จะออกจากเมืองหลวงได้เหรอ คงไม่ได้หาข้ออ้างหลบหนีใช่ไหม เฮ้ย อย่าพูดถึงเลย นี่คือสิ่งที่ทำให้ข้าปวดหัวที่สุด ข้าไม่อยากเป็นหัวหน้า วุ่นวายเกินไป ยังสู้เป็นสายลับไม่ได้เลย อิสระกว่าเยอะ ขาดพระบัญชาเป็นโทษถึงตาย จะลากพวกข้าลงเหวด้วยเหรอ จะชักสีหน้าไม่รู้จักกันแล้วสิ เฮ้ย ท่าตอนนั้นพวกเจ้านั่นแหละที่ลากข้าลงเหว อย่างนี้แล้วกันเพื่อไม่ให้หัวหน้าจูเกอเบื่อนาย 1 ปี วันนี้ในอีก1 ปี เราจะกลับมาพบกันที่นี่ เพราะว่าพวกข้ายังมีเรื่องสำคัญมากอีก1 เรื่อง ที่ขาดทุกท่านไม่ได้ โอ้ ครั้งหน้าข้าเป็นคนจูงม้าให้เจ้า ครั้งนี้ก็ยังเป็นข้าอีก แต่ตอนนี้ข้าเป็นหัวหน้าหน่วยสืบสวนลับ ครั้งนี้เสียหน้ามากเลย ต่อไปข้าจะไปสู้หน้าใครได้ ใครใช้เมื่อคืนเจ้าแพ้ข้าเลยอีกอย่างนะทำไมเจ้าถึงแต่งตัวอลังการล่ะ ช่างเถอะ มือปราบอันดับ1แห่งต้าฉีแต่งงานกับคนเดียวกันถึง2 ครั้งมีข้าจูงม้า ก็ถือว่าไม่เคยมีใครทำและก็คงไม่มีใครทำข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง คราวหน้าข้าจะจูงม้าให้เจ้าบ้าง ยอด เห็นเจ้าแต่งงาน พ่อก็ถือว่าจัดการเรื่องในใจได้แล้ว หลังจากนี้หากไปพบแม่เจ้าที่ปรโลกแล้วก็ถือว่ามีคำอธิบายแล้ว